เฮ้ยแก ฉันไปเรียนเต้นมา สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณสำหรับ 400 วิวใน t u b e r Blog EP 1 ก่อนเลยนะครับ ตอนที่ทำเนี่ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีวิวเกินหลัก 10 แต่ว่าตอนนี้ก็ดูกันไปถึง 400 แล้วยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ t u b e r Blog EP 2 นี้ทีแรกเนี่ยก็คิดว่าจะได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับการไปใช้บริการโรงพยาบาลในอเมริกา เพราะว่าในระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการเชื่อดเฉือนเนื้อตัวเองเกิดขึ้นในระหว่างที่หั่นมะม่วงนะครับแต่ว่าโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรก็เลยไม่ได้เข้าไปใช้บริการสำหรับ t u b e r Blog EP 2 เนี่ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับการไปเรียนเต้นที่ซีแอตเทิลแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยก่อนอื่นจะขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับกด Subscribe ช่องนี้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าคิดว่าคงจะไม่ได้ทำบ่อยๆเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดทำทีก็อยากจะให้มีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นบ้างนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเขาได้ไปงาน Cuban Dance Fest 2019 ที่เมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยเป็นงานอีเวนท์ที่จัดขึ้นสำหรับคนคิวบาที่อยู่ในอเมริการวมไปถึงคนที่ชื่นชอบการเต้นแบบคิวบาหรือที่เรียกว่าคิวบันซอลซ่านะครับงานนี้เนี่ยจัดขึ้นที่ University of Washington เป็นมหาลัยหนึ่งที่มีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับก็คือตึกรามบ้านช่องเนี่ยมีลักษณะความเป็นยุโรปคือจริงๆไม่เคยไปยุโรปแต่เดินเข้าไปก็รู้สึกถึงความเป็นยุโรปได้นะครับรวมไปถึงบรรยากาศเขียวชอุ่มของมหาวิทยาลัยในช่วงนี้แล้วก็อากาศเย็นทำให้มีความสวยงามแล้วก็มีความสบายตามากขึ้นเลยทีเดียวก็ได้เดินทางจากบอสตันไปยังซีแอตเทิลคราวนี้ก็คือบิน5 ชั่วโมงข้ามทวีปอีกเหมือนกันงาน Cuban Dance Fest 2019 หลักๆจะมี2เซสชันนะครับในช่วงกลางวันก็จะเป็นเซสชันในการเรียนเต้นแบบคิวบาในงานเนี่ยก็จะมีการแบ่งออกเป็น4ฮอลล์ซึ่งในแต่ละฮอลล์เนี่ยก็จะมีการสอนการเต้นคิวบาในแต่ละแบบในแต่ละช่วงที่ไม่เหมือนกันรวมถึงมีการแบ่งระดับของผู้เรียนให้ที่สามารถเข้าไปเรียนได้ไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตอนเย็นก็จะเป็นงานปาร์ตี้ใน2 คืนเนี่ยก็จะเป็นงานปาร์ตี้ที่จะเล่นเพลงแบบคิวบาแล้วก็มีการแสดงของชมรมการเต้นแบบคิวบาในรัฐต่างๆในอเมริกานะครับซึ่งก็มีทั้งจากอาริโซนาซานดิเอโกหรือแม้กระทั่งของซีแอตเทิลเองหรือแม้กระทั่งลาสเวกัสนะครับการเต้นโซเชียลแดนซ์ก็คือการเต้นที่เป็นการเต้นที่เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มการเต้นนะครับก็เป็นการเต้นที่เราสามารถเชิญใครก็ได้เข้ามาเต้นถามว่าทำไมถาต้องไปงานนี้ด้วยคำตอบก็คือเพราะวอลเลนไปทีนี้ถามต่อว่าแล้วทำไมวอลเลนต้องไปงานนี้ด้วยก็เพราะว่าวอลเลนนะครับได้อยู่ในกลุ่มการเต้นของทูซอนที่เรียกว่าทูซอนคาสิเนโรสตัววอลเลนเองเนี่ยได้เข้าทูซอนคาสิเนโรสตั้งแต่ที่เขาเข้าไปเรียนที่อาริโซนานะครับแต่ว่าตัววอลเลนเองเนี่ยได้เรียนซาซ่ามาร่วม10 ปีแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็อยากกลับไปเรียนกับผู้ฝึกสอนที่เป็นคนคิวบาในชั้นเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะครับเราก็เลยต้องติดสอยห้อยตามไปด้วยส่วนของถาเองเนี่ยถาไปเข้า beginner track แต่จริงๆ beginner track เนี่ยจะเริ่มขึ้นในวันรุ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวันแรกเนี่ยก็เลยได้เข้าไปเรียนเข้าไปเรียนในชั้นเรียนอื่นๆที่ไม่จำกัดระดับของผู้เรียนนะครับคลาสแรกที่เข้าไปเรียนเนี่ยเรียกว่าปาโลเนี่ยเป็นการเต้นในแบบของวัฒนธรรมคิวบาที่มีการผสมผสานของแอฟริกาเกิดขึ้นลักษณะการเต้นก็จะมีความคล้ายคลึงกับคาปูเอล่าของบราซิลอย่าถามว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องแต่สิ่งที่เขาไปทำในคลาสคือเนื่องจากเบสิกสเต็ปของปาโลคือการย่อขาในแบบเดียวกับที่เราทำสควอตครับแต่ว่าคือไม่ได้ลงไปลึกขนาดนั้นลองคิดดูว่าการฝึกปาโลเป็นเวลา2 ชั่วโมงคือการทำสควอตตลอดเวลา2 ชั่วโมงหลังเวิร์กช็อปวันแรกขาพังเลยจ้าซึ่งในวันแรกนะครับก็ได้เข้าร่วมโซเชียลแดนซ์ด้วยเหมือนกันบรรยากาศในโซเชียลแดนซ์ก็จะเป็นการเปิดเพลงคิวบันซอลซ่าเป็นเพลงเร็วแล้วก็มีบรรยากาศสนุกสนานมากนะครับมีผู้คนเต้นเต็มไปหมดเลยในโซเชียลแดนซ์เนี่ยลักษณะก็จะไม่ได้เหมือนการเต้นแบบละตินที่เราเห็นกันในหนังอย่างเช่นแบบการเต้นยั่วสวาทที่มีความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ลักษณะการเต้นเหมือนการเต้นกระชับมิตรมากกว่าหมายความว่าอย่างเราเป็นผู้ชายเป็นผู้นำอย่างเงี้ยใช่ไหมครับในการเต้นเราก็เข้าไปขอผู้หญิงสุภาพสตรีนะครับว่าขอเต้นด้วยได้ไหมอะไรอย่างงี้แล้วก็เต้นด้วยกันตอนจบเพลงพอจบเพลงปุ๊บก็ขอบคุณแล้วพอขึ้นเพลงใหม่อย่างเงี้ยก็ไปขอผู้หญิงคนใหม่มาเต้นด้วยได้ครับซึ่งในโซเชียลแดนคืนนั้นเนี่ยก็มีสุภาพสตรีมาชวนถาเต้นเหมือนกันด้วยวิญญาณของหางเครื่องจากประเทศไทยถามว่าถาจะตอบไปว่าอะไร Sorry I can'tจะอธิบายว่าไงดีคือมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนโซเชียลแดนซ์ในไทยที่เราเต้นฟรีสไตล์ใช่ไหมใส่กันแล้วก็เอนจอยด้วยกันอย่างเงี้ยทีเนี้ยมันมีความแตกต่างเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังซึ่งเรื่องนี้ค่อนข้างยาว
ถ้าจะอธิบายก่อนอื่นก็ต้องอธิบายถึงการเต้นแบบซอลซ่าก่อนนะครับการเต้นแบบซอลซ่าเนี่ยคือการเต้นแบบ8จังหวะ6 9คือการนับมันจะนับ1 2 3 5 6 7ทีนี้การเต้นเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น2ฝ่ายที่เป็นคนที่ insert คำสั่งinsert คำสั่งสับแสงอธิบายเต้นหรือโปรแกรมมิ่งเนี่ยหรือเรียกว่าฝ่ายนำหรือเรียกว่า lead นะครับส่วนมากจะเป็นผู้ชายแล้วก็ฝ่ายที่รับคำสั่งแล้วก็เต้นหรือเรียกว่า follow ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงในระหว่างนี้ก็จะต้องมีการ insert คำสั่งเข้าไปโดยผู้ที่เป็นผู้นำนะครับและแต่ละสเต็ปก็จะมีท่าของมันนะคะอย่างเช่นถ้าท่า A เริ่มที่1จบที่7เราก็ต้องหาทางสอดแทรกเข้าไปในจังหวะที่1แล้วจบจังหวะที่7ให้ได้นะครับการส่งสัญญาณระหว่าง lead และ follow เนี่ยจะใช้การส่งสัญญาณมือเป็นหลักนะครับยกตัวอย่างเช่นท่าหมุนท่าหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าทาง lead เนี่ยต้องการให้ follow หมุนเนี่ยจะใช้วิธีการดึงมือเข้ามาแล้วก็ยกมือขึ้นสูงอย่างเงี้ยนะครับซึ่งทาง follow เนี่ยเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะหมุนหลังจากที่ทาง follow หมุนตามแบบที่ lead ต้องการแล้วเนี่ยมันก็จะมีสเต็ปต่อไปซึ่งก็อยู่ที่ lead อีกนั่นแหละว่าจะให้สัญญาณแบบไหนอย่างเช่นถ้าสมมติว่าทาง follow หมุนแล้วทาง lead ใช้มือนะครับตบไหล่เบาๆหมายความว่าจริงๆแล้วให้เขากลับไปแล้วก็หมุนอีกรอบนึงหรือถ้าเกิดแค่ผายมือข้างๆแบบนี้หมายความว่าพอแล้วให้เดินเข้ามาหาฉันนี่แล้วก็เราจะไปท่าต่อไปกันในวงเล็บถ้าทั้ง2คนมีประสบการณ์พอกันนะครับแต่ที่ทำไม่ได้นะครับมันมีอยู่3เหตุผลหลักๆก็คือ1เพราะเราไม่รู้แพทเทิร์นการเต้นเลยคือเราไม่รู้ว่าถ้าไปท่านี้แล้วจะต้องไปทางไหนต่อ2เราไม่รู้ว่าเราจะให้สัญญาณมือกับ follow ตอนไหน3เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราต้องการให้ follow เต้นท่านี้เราต้องใช้สัญญาณมือยังไงเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับมันก็เต้นไม่ได้คืนนั้นจริงๆถาเขาได้เรียนการเต้นแบบประมาณอย่างเงี้ยมาบ้างแล้วกับทูซอนคาซิเนโรแต่ว่าอย่างของทูซอนคาซิเนโรเนี่ยเป็นการเต้นที่สอนการเต้นแบบคาสิโนรูเอดาเป็นหลักคาสิโนแปลว่าคลับรูเอดาแปลว่าวงล้อคาสิโนรูเอดาก็คือการเต้นแบบเป็นวงล้อในคลับอย่างเงี้ยครับจุดเด่นของมันก็คือการเปลี่ยนคู่เต้นในวงล้อนะครับหมายความว่าถ้าเกิดมีการเต้นเมื่อจบท่าบางท่าก็อาจจะทำให้ทาง follow เนี่ยไปหาคู่ใหม่หรือ lead ไปหา follow คนใหม่อย่างเงี้ยครับซึ่งการเต้นแบบนี้จริงๆแล้วมันจะมีหัวหน้าวงอยู่คนหนึ่งชื่อเป็นคนสั่งว่าพอจบจังหวะนี้แล้วให้ทำท่าอะไรต่อเพราะฉะนั้นฐานเลยไม่ได้มีความสามารถในการที่จะ insert คำสั่งเข้าไปได้ด้วยตัวเองแต่ว่าใช้วิธีฟังเอาจากหัวหน้าวงก็เลยเกิดปัญหาสำหรับ social dance เพราะว่า social dance เนี่ยเป็นการเต้นแบบคาสิโนพาร์ทเนอร์หมายความว่ากลับกันกับเมื่อกี้แทนที่ถาจะฟังจากคนที่สั่งอยู่กลางวงก็กลายเป็นว่าจะต้องคิดแล้วก็สั่งตัวเองคือเหมือนกับว่า insert คำสั่งเองจำแพทเทิร์นเองเต้นเองแล้วก็กลับมาพอจะจบท่าแล้วก็ต้อง insert คำสั่งเข้าไปใหม่ซึ่งตรงเนี้ยทำไม่ได้จ้าก็เลยกลายเป็นว่าโซเชียลแดนซ์คืนแรกเนี่ยทำได้แต่ก็รู้ว่าดูเขาเต้นกันซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราพอจะเข้าใจจากการที่มีคนเคยบอกว่าในคิวบาเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นผู้ชายแล้วต้องการจะจีบสาวสิ่งแรกที่ต้องทำให้ได้เลยคือการเต้นคนคิวบาจีบกันผ่านการเต้นในคลับซึ่งถ้าผู้ชายคนไหนเต้นไม่เป็นเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้สาวงามไปครองแน่นอนซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนคิวบาเต้นเก่งมากผู้หญิงคิวบาเหมือนมีชิปประมวลผลติดอยู่ที่สะโพกคือเหมือนสะโพกมันคิดได้เองแล้วมันก็รู้ว่ามันจะต้องขยับอะไรยังไงอย่างเงี้ยส่วนผู้ชายคิวบาเนี่ยเหมือนมีทักษะในการควบคุมร่างกายตั้งแต่หัวไหล่ยันตาตุ่มคือขยับได้ทุกส่วนในวงเล็บก็ไม่รู้นะว่าทุกส่วนจริงไหมเพราะไม่ได้ลอง
ในวันถัดมานะครับถักก็ได้เข้า beginner track ซึ่งก็จะเป็นการสอนระหว่าง casino partner อย่างที่อธิบายให้ฟังกับ casino dueda สลับกันไปนะครับซึ่งก็เป็นชั้นเรียนที่มีการไต่ระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีการสอนท่าเหมือนเป็นท่าที่พอจะให้สามารถเต้น social dance คืนนั้นได้นะครับพอหลังจากเรียนเนี่ยเราก็รู้สึกหมายมั่นปั้นมือว่าคืนนี้แหละเราจะเต้นให้ได้สรุปคืนนั้นพอได้ลองเต้นกับวอลเลนก็ยังไม่ได้จ้าเหตุผลหลักๆก็มี3อย่างอีกเหมือนกัน1คือเพลงที่ใช้เต้นเนี่ยเร็วมากเร็วจน insert คำสั่งไม่ทันแต่ก็ว่าเขาไม่ได้เพราะว่าคือมันก็เป็นโซเชียลแดนแล้วก็ในงานเนี่ยก็มีนักเต้นหลายระดับซึ่งคนที่เต้นคืนนั้นก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างเก่งเลยแหละเหตุผลที่2ก็คือว่าเราจำสเต็ปไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่พอเวลาสอนนะครับพอเวลามันเริ่มหมุนเยอะๆมีท่าหมุนเยอะมีเริ่มแบบจับมือไขว้เริ่มมีการก้าวเนี่ยพอไปเอาเข้าจริงๆพอมันไวจำอะไรไม่ได้เลยแบงค์ไปเลยจ้าแล้วก็สุดท้ายก็คือเราส่งสัญญาณมือไม่ชัดหมายความว่าอย่างที่อธิบายว่าให้ใช้มือแปรแล้วก็ยกขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ต่อด้วยการทำมือประมาณนี้เพื่อให้เขาเดินเข้ามาเนี่ยพอเอาเข้าจริงเราลืมแล้วด้วยความที่เราเป็นคนเต้นตามเขาไม่ได้สัญญาณที่ถูกต้องจากเราเนี่ยเขาก็เต้นต่อจากเราไม่ได้บอกรอบนี้ก็แวะมาอัปเดตสั้นๆเนาะสำหรับงานเต้นที่ถ้าเกิดสมมติมีใครสนใจนะครับเราจำได้ว่าที่กรุงเทพเนี่ยก็มีกลุ่มคนเต้นซอลซ่าอยู่เหมือนกันก็ลอง Google ดูจำได้ว่าเมื่อก่อนเคยมีบาร์จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรอยู่ที่อโศกนะครับเป็นบาร์ที่เหมือนว่าถ้าซื้อดริงก์แล้วก็เข้าไปเต้นซอลซ่าได้แต่ว่าตอนนี้ปิดตัวลงไปแล้วยังไงก็ลองไปหาดูกันอีกทีนะครับก่อนจะจบเราก็มีคลิปการแสดงจากนักเต้นในงานมาให้ดูกันนะครับสำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ที่เกี่ยวข้องให้ไว้ข้างล่างในช่อง description นะครับก็แวะเข้าไปดูกันได้สำหรับบล็อกนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับลองนึกดูนะในระหว่างที่เรียนเนี่ยถ้าเราเป็นคนเดียวที่หมุนไม่ได้ทำไม่ได้มันจะเป็นยังไง
เราเป็นคนคนนั้นจ้ามันมีท่าหนึ่งที่เราเต้นคู่กับพาร์ทเนอร์แล้วมันจะต้องเหมือนมันจะต้องหมุนๆบิดๆค่อยๆแล้วมันจะต้องจับมืออะไรสักอย่างซึ่งเราเข้าใจว่าคนคิวบาเขาเต้นเองได้โดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบเขาก็จะไม่ค่อยอธิบายเป็นแบบสเต็ป by สเต็ปแต่ว่าทำให้ดูทีนี้ประเด็นคือเราใหม่มากเราก็ทำไม่ได้อยู่อย่างนั้นเองจนสุดท้ายเขาก็ส่งน่าจะเป็นผู้ช่วยสอนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุประมาณนึงนะเขาก็มาบอกว่าคือจริงๆเขาเข้ามาเขาก็มาอินเซปชั่นเราด้วยการที่คือปกติที่อธิบายไปเมื่อกี้ว่าผู้ชายจะเป็นคนนำใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบส่งสัญญาณมือให้คนตามเต้นตามแต่ประเด็นคือสุภาพสตรีท่านนี้นะจ๊ะเข้ามานางจับฉันพลิกเลยจ้านางหมุนฟ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วนางก็หันมาอินเซปชั่นฉันว่านี่ไงเธอทำได้แล้วทำได้กับผีสิถ้าให้ฉันไปทำกับคนอื่นฉันก็หมุนไม่ได้อยู่ดีไหม